ฝนที่หยุดตกและสภาพน้ำที่เริ่มไหลเวียนดีขึ้นทำให้คุณภาพน้ำในทะเลสาบสงขลาดีขึ้นนะคะส่งผลให้ปลากระพงขาวของเกษตรกรที่เลี้ยงไว้ในกระชังเริ่มตายลดลงปลายเดือนที่ผ่านมาปลากระพงตายแล้วรวมกว่า90 ตันเสียหายไปไม่น้อยกว่า15 ล้านบาทเนื่องจากน้ำเน่าเสียขาดออกซิเจนค่ะนายอนุสรณ์ตันโชติกุลนายอำเภอเมืองสงขลาบอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงประชาชนในพื้นที่ริมทะเลสาบสงขลาต้องให้ความสำคัญกับปัญหาน้ำเน่าเสียโดยในระยะสั้นจะร่วมกับชุมชนโยน EM Ball ลงไปในทะเลสาบสงขลาเพื่อลดปัญหาการเน่าเสียของน้ำโดยเฉพาะจุดที่เกิดปัญหาน้ำเน่าเสียอย่างหนักส่วนในระยะยาวจะจัดทำโครงการเก็บขยะในทะเลสาบสงขลาและแก้ปัญหาน้ำเสียจากชุมชนโฮมสเตย์และร้านอาหารที่รุกล้ำทะเลสาบสงขลาเพื่อฟื้นฟูน้ำและระบบนิเวศให้กลับมาดีอีกครั้งค่ะ